จัดอันดับ Tier List Ranger ในร่าง 9 ดาวแม็กซ์ตั้งแต่ตัวแรกของตัวเกมอย่างบราวน์อานูบิสไล่มาเรื่อยๆเลยครับจนถึงณปัจจุบันครบรอบ 12 ปีออกเรนเจอร์ตัวใหม่อย่างมูนมวยไทยเรนเจอร์ตัวไหนเก่งเรนเจอร์ตัวไหนอ่อนตัวไหนปั้น 9 ดาวแม็กได้และคุ้มค่ามากที่สุดสวัสดีครับมาพบผมแมคคอนชาแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับมาครับเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของครบรอบ 12 ปีหลังจากที่เมนอีเวนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาและออกไปหมดเป็นที่เรียบร้อยโน้ตล่าสุดก็น่าจะเหลือเป็นแค่เจ้ามูนกับปากกับทางด้านของเกียร์รวมเซตเท่านั้นเองนะครับที่ยังคงเหลืออยู่ที่เหลือเราเพียงแค่รอโคลาโบใหม่เดือนเมษายนมาสปอยแล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่แบบเต็มเดือนเพื่อเปิดตามล่าหามันกันนั่นเองโดยใจความหลักของเมตาในเดือนนี้ที่แตกต่างไปจากในเดือนที่แล้วนะครับข้อที่1เลยเกิดขึ้นมาจากเจ้าอาเนียครับผมที่ตัวเกมทำการแก้บั๊กนั่นเองนะครับผมทำให้บัฟอวตารเนี่ยสามารถลำนำศัตรูได้แล้วนั่นเองนะครับในปัจจุบันนี้เนาะทำให้อาเนียแข็งแกร่งขึ้นเป็นตัวป่วนอันดับที่1ของเกมทันทีเลยนั่นเองลำดับถัดมาอย่างที่2ครับผมนั่นคือเจ้ามูนกับปะแล้วก็เจ้าโสงครับที่กลับมาขายอีก1ครั้งในรอบหลายเดือนเนาะซึ่งผมขออนุญาตไม่นับรวมตู้โคตรแสงโคตรมืดที่มาในช่วงปีใหม่และการโน้ตถึงแม้จะมีเรนเจอร์2ตัวนี้รวมอยู่ด้วยแต่ว่าการที่จะเปิดกาชาเพื่อระบุเอาตัว2ตัวนี้โดยเฉพาะเนี่ยมันออกยากมากจริงๆนั่นเองนะครับผมทำให้รอบนี้เรียกได้ว่าการกลับมาขายครั้งนี้เนี่ยหลายคนก็เปิดได้กันไปเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ามีกันเกลื่อนเลยก็ว่าได้ทำให้เมตาหลักๆณปัจจุบันนี้เนี่ยเน้นไปทางป่วนเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นป่วนจากสกิลหรือว่าเป็นป่วนจากความสามารถบังคับนั่นเองนะครับผมด้วยการเปลี่ยนแปลงของเมตาเหล่านี้เองทำให้เรามาจัดอันดับเทียร์ลิสต์กันใหม่อีก1ครั้งในเดือนครบรอบ 12 ปีแบบนี้นั่นเองนะครับโดยเน้นที่การใช้งานจริงใน PVP เนาะไม่ว่าจะเป็นเรนเจอร์แสงมืดหรือเรนเจอร์คู่เทพโคลาโบก็ตามแต่นั่นเองซึ่งตารางเทียร์ลิสต์ของผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น7ระดับใหญ่ด้วยกันนั่นเองนะครับผมระดับที่1คือ Triple S Meta เองเนาะเป็นเทียร์ลิสต์ที่เรียกได้ว่าหากเรนเจอร์อยู่ในเทียร์ระดับนี้ทุกทีมบังคับควรที่จะต้องใช้เรนเจอร์ตัวนั้นนั่นเองนะครับผมไม่ใช้แล้วคุณอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งสู้กับลีกระดับสูงกันได้นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นส่วนที่ขาดไปไม่ได้ภายในทีมเลยก็ว่าได้ลำดับถัดมาครับเทียร์ระดับ SS ก็คือลองลงมาหน่อยนะครับผมมันสามารถที่จะกลับขึ้นเทียร์เมตาได้อยู่เสมอเลยนั่นเองครับเพียงแต่ว่าณขณะนี้อาจจะยังมีบางอย่างเนี่ยไม่สุดก็เลยทำให้ตัวมันเนี่ยไปไม่ถึงในระดับที่จำเป็นต้องบังคับมีในทีมขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเป็นช้อยรองก็แล้วกันเนาะสำหรับการเติมเต็มทีมจากนั้นตามไปด้วยเทียร์ระดับ S บวกแล้วก็ S ลบนั่นเองเนาะ2อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเทียร์ระดับ S เหมือนกันแต่ผมแบ่งออกเป็น S บวกและ S ลบเพราะว่าสำหรับเรนเจอร์บางตัวอาจจะมีข้อดีที่ค่อนข้างน่าหยิบมาใช้งานในเมตาปัจจุบันมากกว่าเรนเจอร์บางตัวนั่นเองครับมันก็อยู่ในเทียร์ระดับ S บวกไปนั่นเองเนาะส่วนบางตัวที่ดูอ่อนกว่ามีข้อเสียเยอะกว่านะครับผมมันก็จะลงมาอยู่ในเทียร์ระดับ S ลบแทนนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าผู้เล่นมีการเลือกใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเทียร์ในระดับ S บวกนั่นเองนะครับผมลำดับถัดมาตามมาด้วยเทียร์ระดับ A เนาะโอเคใช้งานได้ดีอยู่ครับแล้วก็ตามมาด้วยเทียร์ระดับ B นะครับผมพอจะใช้งานได้อยู่บ้านเองและปิดท้ายด้วยเทียร์ระดับ C ครับอย่าไปใช้มันเลยโดยมุมมองที่ผมจัดอันดับเทียร์ลิสต์นี้ครับผมจะมองเรนเจอร์ทุกตัวเฉพาะที่มีร่าง9ดาวนั่นเองนะครับผมตัวไหนไม่มีเดี๋ยวเราไว้พูดกันท้ายคลิปโน้นแล้วก็บางตัวที่แม้จะมีร่าง9ดาวแต่มันเป็นตัวคู่รองหรือว่าเป็นตัวปกติที่ใช้งานไม่ได้จริงเลยเนี่ยนะผมก็จะเอาออกจากการจัดอันดับเทียร์ลิสต์ครั้งนี้ไปนั่นเองฉะนั้นแล้วไม่รอช้าครับมาเริ่มจัดอันดับเทียร์ลิสต์กันก่อนเลยดีกว่าเริ่มกันจากตัวแรก9ดาวแม็กของเกมนะครับผมนั่นคือบราวน์อานูบิสครับเรนเจอร์สายพลังธาตุแสงที่มีจุดเด่นหลักทางด้านของการซัมมอนลงศพออกมา2โลงเพื่อรับดาเมจในกลุ่มหน้าเนาะเมื่อก่อนนี่ค่อนข้างถึกมากๆนะครับตอนออกมาใหม่ๆเนาะแต่ว่าณปัจจุบันนี้ครับจากการที่เมตาธาตุแสงเปลี่ยนเป็นธาตุมืดแล้วครับผมมีทั้งบอสมืดมีทั้งกับปะครองเมืองอยู่บอกได้เลยว่าเรนเจอร์สายพลังธาตุแสงแทบจะไม่มีที่ยืนอยู่เลยในปัจจุบันนี้ผมหากใครหยิบมาใช้แม้แต่ปั้น9ดาวแม็กเมื่อก่อนแล้วเนี่ยนะและลองเอากลับมาลองเล่นดูนะครับบอกได้เลยว่าใช้งานแทบจะไม่ได้เลยครับและยิ่งปัจจุบันเนี่ยกับปะเริ่มกลับมาขายซ้ำอีก1ครั้งแบบนี้โอ้โหมีกันเกลื่อนแน่นอนครับแล้วก็เกียร์อัปเกรดธาตุแสงธาตุมืดเนี่ยมีกันเพียบนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีให้เปิดจากโคลาโบเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทำให้เจ้าบราวน์นูบิสครับณขณะนี้ผมขออนุญาตปลดลงมาในเทียร์ระดับ B เลยละกันนะครับผมใ
ช้งานแทบจะไม่ได้แล้วนั่นเองลำดับต่อมาครับโคราโบบากินั่นเองเนาะสำหรับคู่เทพบากิแล้วโอลิเวอร์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างเก่งมากๆนะครับไม่ว่าจะจุดเด่นทางด้านของการสตันปั่นป่วนศัตรูเนาะพร้อมกับการทำดาเมจนะครับแล้วก็รวมกระทั่งถึงเจ้าโอลิเวอร์เนี่ยที่มีความถึกทนเป็นพิเศษแล้วก็แถมทั้ง2ตัวนี้ยังมีคอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยในตัวอีกด้วยแต่เนื่องจากความเก่าแล้วก็ออกมานานของมันเนี่ยนะปัจจุบันครับผมมองว่าการใช้งานมันค่อนข้างลำบากแล้วก็เมตาเน้นไปทางหยุด5วิด้วยครับมันเนี่ยโอกาสกลับมาลุ่งโลดค่อนข้างที่จะยากนะครับผมเลยยกให้2ตัวนี้อยู่ในเทียร์ระดับ B บวกเองแต่เนื่องจากเราไม่มีเทียร์ระดับนั้นแล้วผมจะไม่ซอยย่อยนะครับผมขอให้เข้าใจว่ามันอยู่ใน B บวกแต่ผมจะใส่ไว้ในเทียร์ระดับ A ละกันนั่นเองทั้ง2ตัวเลยเพราะหากบางคนเนี่ยเป็นผู้เล่นเก่านะครับผมและเพิ่งกลับมาเล่นและปั้นตัวมัน9ดาวแม็กเมื่อก่อนไว้ใช้แล้วและยังไม่มีตัวใหม่ให้เลือกใช้งานเนี่ยมันก็ยังพอจะถูถ่ายปัดขึ้นไปในระดับ A ได้หากคุณยังอยู่หลีกไม่สูงมากนั่นเองต่อมาครับตามมาด้วยบอสพุ่งกับตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะโนดเดเมจเมื่อก่อนแรงก็จริงครับแต่ว่าสุดท้ายณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากแล้วนะครับเดินก็ช้านะครับผมเปราะบางสุดๆไปเลยแม้จะมีคอมโบตัดแรกก็แทบไม่มีโอกาสได้ติดเลยนั่นเองนะครับผมมันจึงอยู่ได้แค่เทียร์ระดับ C เท่านั้นเนาะเมื่อก่อนนี่คิดว่าเอามาแทนบาวร็อกได้สุดท้ายใช้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองแล้วก็ตามมาด้วยเทพบุตรอย่างบาวร็อกครับดาเมจธาตุแสงที่ยังคงมีตัวเดียวมาตลอดของเกมนะครับผมยังไม่มีออกตัวใหม่มาทดแทนที่ได้นั่นเองครับสำหรับณปัจจุบันนี้ถามว่าจำเป็นต้องใช้งานมันมากขนาดนั้นไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่จำเป็นนะผมหากที่ในทีมคุณเต็มเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแรกที่จะถูกปลดออกจากทีมนะครับผมเพราะว่าจุดเด่นหลักของมันมีแค่การลบบัฟศัตรูแล้วก็ทำดาเมจธาตุแสงใส่ศัตรูเท่านั้นนั่นเองนะผมนอกเหนือจากนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วครับคอมโบตัดแรกก็ไม่ได้เข้าคั่วกับเมตาหยุดเวลา5วิในปัจจุบันสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะแต่อย่างน้อยมันก็สามารถเคลมได้ว่าตัวมันเป็นดาเมจธาตุแสงที่พอพึ่งพาได้มากที่สุดตัวเดียวในปัจจุบันอยู่นั่นเองครับดังนั้นผมก็เลยไม่กล้าลดระดับลงมาเป็น Tier S บวกแต่ยังคงให้ Tier ระดับ SS อยู่ละกันเนาะเพราะว่าถ้าคุณหลีกไม่สูงมากและคุณพอมีเกียร์ใส่ให้มันเนี่ยนะมันก็ยังพอที่จะช่วยเสริมดาเมจปิดจุดอ่อนของทีมคุณได้อยู่บ้างนั่นเองนะครับลำดับต่อมาครับผมตัวชนท่านมืดอย่างแซลลี่นาฬิกาปลุกปัจจุบันเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างเปราะบางมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนั่นเองเนาะจุดเด่นหลักของมันเนี่ยมีแค่บัฟส่งเพื่อนร่วมทีมให้วิ่งไปเข้าตำแหน่งเท่านั้นเองเนาะซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เหมาะกับเมตาในปัจจุบันสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ตัวมันเองเนี่ยยังพอมีคอมโบหยุดเวลา5วิจากความสามารถ9ดาวให้เราเลือกใช้งานกันอยู่นั่นเองนะครับผมยังพอประยุกต์ใช้ในเมตาปัจจุบันได้อยู่บ้างเองครับถ้าหากคุณไม่มีตัวจะใช้แล้วจริงๆนั่นเองนะครับผมก็เลยยกให้มันอยู่ในเทียร์ระดับ A เหมือนเดิมไปละกันจากนั้นตามมาด้วยโคราโบรีซีโร่ครับคู่เทพเอมิเลียและเจ้าเรมนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าเรมนี่เอาตัวแรกก่อนเลยกันสกิลมูฟถือว่าค่อนข้างแม่นนะครับไม่ว่าจะธาตุอะไรฝ่ายศัตรูก็สามารถมูฟได้หมดนั่นเองเนาะแถมความสามารถมันก็ยังช่วยให้ใบสายพริบได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับผมแล้วก็สกิลบัฟมันช่วยเพิ่มระยะยืนให้แก่เรนเจอร์ภายในทีมเข้าสู่เมตายิงไกลได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วผมยังคงให้มันอยู่ในเทียร์ระดับ SS เหมือนเดิมเลยละกันส่วนเอมิเลียคู่เทพอีกหนึ่งตัวนี้นั้นเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าแม้มันจะไม่มีดาเมจเหมือนกับเจ้าเรมแล้วก็ตามเนาะแต่ว่าเรื่องความยืนถึกยืนทนเนี่ยถือว่ายกนิ้วให้มันอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคู่เทพในรอบรีซีโร่นี้นะครับผมแล้วก็สกิลบัฟเนี่ยยังคงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนร่วมทีมอย่างมากทำให้ยืนถึกยืนทนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมพร้อมกับการที่มันมีสตันปั่นป่วนสายว่องไวในความสามารถนี้บอกได้เลยว่าไม่มีตัวไหนมาทดแทนในปัจจุบันนี้ได้ครับและปัจจุบันเนี่ยเข้าเมตาเน้นทางปั่นป่วนกันเป็นหลักมันจึงยกระดับขึ้นมาในเทียร์ระดับ S บวกกันเลยทีเดียวใครที่ปั้น9ดาวแว็กไว้ในอดีตนะครับสามารถหยิบจับมันมาลงสนามได้อยู่ใน PVP เมตาปัจจุบันนั่นเองลำดับถัดมาครับไวท์เคฟซูชิเรนเจอร์ดาเมจเมื่อตัวแรกของตัวเกมนะปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าถ้าหากคุณมีอัปเกรดท่านเนี่ยและเป็น9ดาวแม็กก็ยังพอที่จะใช้งานได้อยู่บ้างนะผมแต่ว่าถ้าไม่ใช่ระดับนั้นเนี่ยโอ้โหการใช้งานก็ไม่ไหวแล้วครับผมเพราะว่าเนื่องจากความเปราะบางของมันเนี่ยมีตั้งแต่ออกมาแรกๆแล้วนะครับผมหลักๆก็หวังพึ่งล้าแท็กในการทำดาเมจกันเป็นหลักนั่นเองเนาะแล้วก็มีความสามารถในการเป่าสายพลังเพราะว่าเจาะทะลุต้านสกิลของสายพลังกันเป็นหลักนั่นเองนะครับผมก็เลยให้แค่ระดับพอใช้งานละกันเนาะจากนั้นตามไปด้วยเรนเจอร์สายพลังท่าแสงในช่วงครบรอบในอดีตนะครับผมอย่างบราวมายากลและก็โคนี่สล็อตนั่นเองเนาะเอาโคนี่สล็อตก่อนละกันนะครับสำหรับตัวนี้ยังคงเป็นตัวที่แบกทีมได้ดีมากๆครับผมในการสตันปั่นป่วนไปแค่โบกพัดไวๆนะครับผมสามารถสตันได้ยกแผงเลยตั้งแต่ตัวหน้าสุดของทีมจนถึงตัวหน้าป้อมฝ่ายศัตรูเลยก็ว่าได้ครับระยะความกว้างนี่ถือว่าเวอร์มากๆแม้ตัว
ตัวมันจะออกมานานแล้วก็ตามครับผมเลยยังให้มันอยู่ในเทียร์ระดับ SS เลยละกันเนาะแต่ว่าไม่ได้เทียร์ระดับเมตาขนาดนั้นเรียกว่าไม่จำเป็นแล้วละกันเนาะเพราะว่ามีหลายๆตัวที่น่าใช้มากกว่าแต่ถ้าคุณไม่มีสามารถหยิบตัวนี้มาแบกทีมคุณได้อยู่เลยนั่นเองซึ่งถ้าถามว่าปั้น9 ดาวแม็กในปัจจุบันคุ้มหรือเปล่าก็ต้องตอบว่ายังคุ้มอยู่นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าถ้าหากคุณมองการไกลนะครับคิดว่าตัวมันเก่าแล้วเดี๋ยวก็มีตัวใหม่มาทดแทนเนี่ยก็ไม่ต้องปั้นมันก็ได้แต่แตกต่างกับเจ้าบราวน์มายากลเลยนะครับที่ตอนแรกออกมาโคตรถึกเลยนะครับผมแล้วก็ปั่นป่วนผักกระเด็นรัวๆทุก3วิใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเป็นธาตุแสงสายพลังไงยืนกลุ่มหน้าไม่รอดแน่นอนครับเพราะว่าธาตุมืดมันครองเมืองกันอยู่แล้วก็เคยโดนเนิร์ฟมาหลายรอบแล้วด้วยเองครับแล้วก็ความเก่าณปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าใช้งานแทบไม่ได้ครับไปอยู่กับอนูบิสเลยละกันลำดับถัดมาครับโคโรโบแอคแท็กออริทันไฟนอลซีซั่นครับคู่เทพเอเลนแล้วก็รีไวนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าเอเลนเนี่ยจุดเด่นหลักก็คือการเป็นตัวชนกระโดดข้ามกลุ่มหลังไปปั่นป่วนรับดาเมจให้แก่เพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตัวชนแรกๆเลยที่กระโดดข้ามค่อนข้างไกลมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเป็นประโยชน์กับทีมมากๆแต่ปัจจุบันเนี่ยถือว่าไม่ได้ยืนถึงยืนทนแล้วครับออกมานานก็ความเปราะบางถือว่าค่อนข้างสูงมากยิ่งขึ้นเนาะและยิ่งมีมูลกับป่าตีทางครีอีกนะครับโอ้โหไม่เหลืออย่างแน่นอนครับแต่ยังดีตัวมันมีคอมโบหยุดเวลา5 วิใครปั้น9 ดาวแม็กไว้แล้วเนี่ยก็ยังพอทูไถหยิบมาใช้งานได้นั่นเองครับผมก็เลยยังคงให้มันอยู่ในเทียร์ระดับ S ลบไปนั่นเองเนาะแต่ต่างกับเจ้ารีไวนะครับที่มันเป็นแสงไวยืนกองกลางนะครับผมสามารถเข้าเมตายืนไกลแถมมีคอมโบหยุดเวลา5 วิที่เข้ากับเมตาปัจจุบันได้ดีด้วยและตัวมันเนี่ยยังมีบัฟวิ่งไวในจังหวะที่2ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสามารถเสริมดาเมจแสงไวให้แก่เพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองนะผมสามารถเป็นช้อยหนึ่งที่เอามาเติมเต็มทีมได้หากคนปั้น9 ดาวแม็กไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนั่นเองนะครับผมจึงให้มันอยู่ในเทียร์ระดับ S บวกจากนั้นตามด้วยเรนเจอร์ตัวบินคริสต์มาสอย่างเซลลี่บินนะครับผมเรนเจอร์ตัวนี้ก็เป็นสายพลังเนาะทำให้ดาเมจในการตีป้อมกดดันศัตรูเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะครับแล้วก็สกิลมันเนี่ยเป็นการปั่นป่วนภาคพื้นมันก็เลยจะเก่งในกิลวอลเป็นหลักนั่นเองนะครับผมทำให้ PVP อาจจะไม่ได้ดูดีเด่นอะไรมากมายครับไปเน้นพวกตัวเมตาอย่างบินดุทั้ง2ตัวใหม่จะดีมากกว่าเองครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ S ลบเท่านั้นส่วนเรนเจอร์ที่ออกมาเคาน์เตอร์ตัวมันอย่างกันบินมูนไดเอทนะครับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นธาตุแสงเนาะแล้วก็ออกมานานแล้วทำให้เซตัสมันค่อนข้างเก่าเนาะไม่สามารถตีบินดุในปัจจุบันเนี่ยลงได้ง่ายนะครับผมทำให้ตัวมันเนี่ยได้แค่ป่วนมูฟศัตรูแล้วก็ให้มันบินมาช้าลงเท่านั้นถ่วงเวลาตัวบินเอาไว้เนาะให้ภาคพื้นเอาชนะได้เท่านั้นเองนะครับผมมันจึงให้แค่เทียร์ระดับ S บวกเท่านั้นและเดือนเดียวกันเนี่ยที่มีการอัปเดตเรนเจอร์ตัวเก่าขึ้นร่าง9 ดาวในอดีตอย่างมูนเยลลี่นะครับผมก็ต้องเรียกได้ว่าเอกลักษณ์มันยังคงอยู่เหมือนเดิมครับก็คือการลำนำศัตรูทีละ1ตัวใช่ไหมครับแล้วก็มีปั่นป่วนสตันเล็กน้อยนั่นเองเนาะซึ่งไม่ได้จำเป็นอะไรในปัจจุบันขนาดนั้นเนาะอยากใช้สตันไปใช้โคนี่สล็อตดีกว่าไหมนะครับหรือจะใช้ลำนำเนี่ยไปใช้อาร์เนียดีกว่าหรือเปล่าลำนำ1 ทีได้ที4 ตัวเลยครับอันนี้บางทีอาจจะไม่โดนด้วยซ้ำไปแค่ทีละ1 ตัวเท่านั้นนั่นเองครับผมถ้าใช้ไปใช้ในกิลวอร์จะดีกว่าแต่แม้แต่กิลวอร์เนี่ยอาจจะยังไม่เวิร์กเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตัวมันข้างเก่าแล้วครับเปราะบางมากๆเลยนั่นเองครับผมเลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ C ไปครับลำดับถัดมาโคโรโบสลามซีซั่นที่2ครับคู่เทพริมูรุแล้วก็เดียโบนั่นเองเนาะจุดเด่นของโคโรโบรอบนี้ก็คือมีความสามารถในการเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองเนาะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยมันมีตั้งแต่ออกมาใหม่แล้วนะครับผมเรื่องชื่อลือช้างมากว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้มีดีเดย์อะไรเป็นพิเศษเลยครับริมูรุเป็นไหวพริบก็จริงแต่ว่าค่อนข้างเปราะบางยืนไม่ค่อยอยู่แล้วก็ดาเมจไม่ได้หนักตามที่คิดนั่นเองเนาะส่วนเดียโบก็ไม่ได้ยืนถึกยืนทนขนาดนั้นไม่ค่อยสมกับเป็นสายพลังเท่าไหร่ครับเอามาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยในร่าง9 ดาวแม็กนี่อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่แต่ว่าปัจจุบันถามว่าใช้งานได้ไหมถือได้ว่าพอถูถ่ายการใช้งานไปละกันเนาะผมจึงให้ในเทียร์ระดับ B ไปทั้ง2 ตัวเลยนั่นเองลำดับถัดมาครับเรนเจอร์ครบรอบอีกตัวอย่างเซลลี่พิชเชอร์เองเนาะที่เพิ่งวนกลับมาขายคู่กับมูลกับปะไปหยกเลยนั่นเองนะครับเรนเจอร์ตัวนี้นี่ต้องยอมรับตามตรงว่าพอใช้งานได้อยู่ในปัจจุบันแต่ต้องเป็นร่าง9 ดาวแม็กเท่านั้นเนื่องจากความเปราะบางในตัวมันค่อนข้างสูงเราเลยต้องปั้น9 ดาวแม็กเพื่อปล่อยตัวไวเนี่ยทดแทนความเปราะบางในตัวมันนั่นเองนะผมทำให้ตัวมันเนี่ยออกมายิงเนี่ยยังคงแม่นอยู่มากๆแม้จะไม่มีทะลุอมตะก็ตามแต่เนาะทำให้สกิล1สกิลที่มันมีทั้งสตันแล้วก็กระเด็นถอยหลังเลยนะปั่นป่วนศัตรูได้เป็นอย่างดีเข้ากับเมตาในปัจจุบันอยู่หากคุณยังไม่มีช้อยอื่นให้เลือกเอามาประกอบทีมก็สามารถหยิบจับมันที่อาจจะปั้นทิ้งไว้แล้วเนี่ยมาใส่ในทีมได้แต่ถ้าให้ปั้นในปัจจุบันเนี่ยถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ S ลบไปเท่านั้นจากนั้นตามมาด้วยโคโลโบโอเวอร์ลอร์ดครับคู่เทพทันไอแล้วก็เอาเบโดนั่นเองเนาะตอนออกมาแรกนี่เรียกได้ว่ามีพลังแฝงคีโคตรเก่งโคตรโหดโคตรอันตรายพอเอาแฝงครีออกเมื่อสิ้นปีนั้นนะครับผมบอกได้ว่าคู่เทพนี้คือตก
กระป๋องทันทีครับเพราะว่าทางด้านของสกิลเนี่ยไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรเป็นพิเศษที่จะต้องนำมาใช้เลยก็ว่าได้ครับจะใช้กระโดดข้ามเราไปใช้เอเลนดีกว่าไหมหรือเรนเจอร์ใหม่ๆในปัจจุบันนี้ก็ออกกระโดดข้ามมาค่อนข้างเยอะแล้วเนาะตัวมันเก่าแล้วครับความเปราะบางก็เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะส่วนท่านไอนี่สกิลดาเมจก็งั้นธรรมดาทั่วๆไปครับไปใช้เรนเจอร์ตัวอื่นจะดีกว่าแต่ถ้าหากปั้น9ดาวแม็กไว้แล้วตั้งแต่อดีตเนี่ยมันยังพอที่จะหยิบมาเล่นได้อยู่บ้างครับผมได้แค่เทียร์ระดับ B ไปทั้ง2ตัวนั่นเองเนาะสำหรับในปัจจุบันนั่นเองครับแต่อัลเบโดนี่อาจจะยังคงมีหลงเหลือความถึกอยู่บ้างอาจจะเป็น B บวกพอจะได้อยู่ลำดับถัดมามูนไอซ์ซ็อกกี้ครับเรนเจอร์ตัวเก่าที่ได้อัพร่าง9ดาวเป็นตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับผมเมื่อก่อนนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวกำมินที่เจ๋งมากๆเพราะว่าเน้นตีดาเมจทางคริล้มตัวบินได้ง่ายครับผมเพราะว่าเกียร์เนี่ยไม่ค่อยมีคนใส่หลบหลีกสักเท่าไหร่นั่นเองแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรนเจอร์ท่าแสงนะครับแล้วก็สเตตัสมันเก่ามากแล้วนั่นเองเนาะทำให้ตีตัวบินดุในปัจจุบันไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่แม้จะเป็นทางคริก็ตามแต่เนาะแล้วก็ความเปราะบางในตัวมันค่อนข้างสูงก็ทำให้ยืนตีไม่ค่อยจะอยู่นั่นเองครับมันก็เลยได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นและระดับถัดมาครับราวไกลทองเรนเจอร์สายวัยยืนไกลระดับ700จุดที่เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยมีตัวยิงข้ามกลุ่มหลังทำให้มันเนี่ยค่อนข้างนิยมในการหยิบมาใช้งานมากๆแต่พอผ่านไปสักพักเนี่ยก็เริ่มมีเรนเจอร์ยิงข้ามกลุ่มหลังมาเยอะมากยิ่งขึ้นแล้วทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ก็ถูกเขี่ยออกไปจากทีมเมตานั่นเองนะครับผมแต่ว่ายังมีการวนกลับมาอยู่เรื่อยๆครับหากคอมโบตัดแร่หรือเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเนี่ยเป็นที่ยมมันก็น่าหยิบมาใช้แต่ไม่ใช่ในปัจจุบันที่เป็นคอมโบหยุดเวลา5 วินั่นเองเนาะแล้วก็เรื่องของดาเมจเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันสามารถแบกดาเมจให้ทีมของคุณได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยบอกได้เลยว่าดาเมจมันค่อนข้างที่จะเบามากๆครับแม้คุณจะใส่เกียร์เต็มไม่ว่าจะเป็นโดนแน่นอนเพิ่มดาเมจ%ก็แล้วใส่อัปเกรดธาตุก็แล้วใส่เจาะทักษะให้ก็ยิ่งแล้วใหญ่ครับผมมันยังไม่สามารถกำจัดศัตรูได้ในดอกเดียวเลยนี่ครับได้แค่ผลักกระเด็นรัวๆปั่นป่วนศัตรูเท่านั้นนะครับผมทำให้การใช้งานมันอาจจะไม่ดีเดย์อะไรมากขนาดนั้นนะครับผมก็เลยยกให้ได้แค่เทียร์ระดับ S ลบลำดับถัดมาครับผมโคราโบม็อบไซโค100คู่เทพชิงเฮโอแล้วก็อาจารย์เรเกนนั่นเองเนาะเอาอาจารย์เรเกนกันก่อนละกันนะครับเป็นสายพลังธาตุไฟที่ไม่ค่อยได้มีความถึกอะไรมากมายอยู่แล้วเมื่อก่อนนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วปกติผมจะให้อยู่ในเทียร์ระดับ B นั่นเองครับแต่ว่าเนื่องจากความสามารถอะไรก็ไม่มีแล้วก็ตัวดาเมจที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเวอร์มากๆนะครับผมทำให้ตัวมันที่เก่ามากเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าใช้เลยจะดีกว่าครับลงไปเทียร์ C เลยละกันเนาะยิ่งกับปะใช้งานกันเกลื่อนขนาดนี้เนี่ยไม่มีเครื่องสุดท้ายจะไปรอดได้อย่างไรถูกต้องไหมครับผมและอีกหนึ่งตัวคู่เทพอย่างม็อบชิงโอในตอนใหม่ๆนี่เรียกว่าเมตาแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวมันมีสกิลบัฟเพิ่มความกว้างสกิลแล้วก็ดาเมจค่อนข้างแรงแต่ณปัจจุบันเนี่ยถือว่าออกมานานแล้วครับผมค่อนข้างเก่าแล้วดาเมจเนี่ยได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นครับเผลอๆเนี่ยผมจะปรับลงไป B แล้วด้วยเอาสัก B บวกละกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าใส่ไว้ในช่อง A แล้วหากคนปั้น9ดาวแม็กไว้แล้วก็ยังพอทุกท้ายกลับมาใช้งานได้อยู่ปัดขึ้นเป็น A ได้เหมือนกับตัวของคู่เทพบากิแล้วก็โอลิเวอร์นั่นเองและจากนั้นตามมาด้วยมูลหุ่นไล่กาครับที่มีจุดเด่นหลักเหมือนกับมูลเยลลี่เลยครับเรียกได้ว่าเป็นขั้นอัปเกรดก็ได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันใหม่กว่านะครับในการทำลำนำศัตรูทีละ1ตัวแล้วก็บวกสตันอีกเล็กน้อยเนาะแต่ว่าความสามารถเนี่ยต่างออกไปก็คือตัวมันมีโคนเพื่อนครั้งแรกนั่นเองครับแต่ว่าโอกาสการติดแค่ 30% เท่านั้นเองเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้ดีเดย์อะไรสักเท่าไหร่แล้วในปัจจุบันเนาะแถมความเปราะบางค่อนข้างที่จะสูงครับไปใช้พวกอาเนียตัวใหม่จะดีมากกว่าเยอะเลยครับมันจึงได้แค่เทียร์ C ไปเลยละกันครับผมขออนุญาตปลดลงมาจากเทียร์ B ละกันเนาะลำดับถัดมาครับโคโรโบโตเกียวรีเวนเจอร์รอบแรกนั่นเองเนาะคู่เทพทาคามิจิแล้วก็ไมกี้ไม้นั่นเองครับสำหรับทาคามิจินี่เป็นไหวพริบธาตุไฟที่เมื่อก่อนพอจะหวังดาเมจได้อยู่บ้างครับแต่ปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าโอ้โหตัวมันเก่ามากแล้วนะครับแล้วก็ความเปราะบางนี่ขึ้นชื่อลือชามาตั้งเนิ่นนานแล้วนะครับผมโคนเพื่อนก็คงไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ C ละกันขอปลดลงจาก B ลงมาเลยละกันเนาะส่วนไมกี้ไม้ตัวเรนเจอร์ที่เคยติดเมตาในอดีตตัวนี้เนื่องมาจากความสามารถหยุดเวลา5 วิเนาะแล้วก็มีสกิลบัฟที่ช่วยรีเซ็ตสกิลของพรรคพวกนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมีลดหลบสกิลฝ่ายศัตรูเป็นดีบัฟที่ดีมากๆเองเนาะส่วนดาเมจอาจจะเพิ่งพาไม่ได้มาเนิ่นนานแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถือว่าสเตตัสมันค่อนข้างเก่าแล้วครับแล้วก็ความเปราะบางสูงมากๆเลยนั่นเองของการใช้งานเนี่ยถ้าลีกมาสเตอร์ไปแทบจะใช้งานลำบากมากๆเลยครับแต่ว่าถ้าลีกเพชรลงมายังพอโอเคอยู่ผมก็เลยขออนุญาตปรับลดลงมาจาก S ลบเหลืออยู่แค่ A เท่านั้นนั่นเองเนาะลำดับถัดมาบราวอัศวินครับผมเรนเจอร์สายพลังธาตุแสงที่เหมือนกับบราวนวินแล้วก็บาวมาจิโกโนแม้จะใหม่หน่อยแต่ก็การใช้งานไม่ได้ต่างกันเลยครับผมไปอยู่ด้วยกันเลยครับระดับ B ไปก็พอและในยุคที่มีทั้งกับปะเริ่มเยอะขนาดนี้แล้วก็บอสมืดเนี่ยมีกันเต็มทุกทีมนะครับผมจะไปรอดได้อย่างไรลำดับถัดมาโคโรโบมหาศึกโคจรเทพรอบที่2นั่นเองเนาะสำหรับท่านชากะแล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองเนาะสำหรับท่านชากะนี่เรียกได้ว่าเป็นไหวพริบยืนใกล้กูข้างหน้า
แม้ดาเมจจะหนักก็ตามแต่ว่ามันใช้งานลำบากมากในยุคปัจจุบันนี้ที่เป็นเมตายืนไกลแล้วก็มีหยุดเวลา5วิเนาะแล้วก็ตัวมันไม่ได้มีคอมโบอะไรเป็นพิเศษด้วยนะครับมันก็เลยได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นนั่นเองเนาะเหมือนกับแจ็คเดอะริปเปอร์เลยครับผมดาเมจก็ไม่ได้รุนแรงอยู่แล้วเพราะเป็นสายว่องไวนะครับแอนิเมชันก็ถือว่าออกค่อนข้างช้านะครับผมกว่าจะบาร์มี่สักทีหนึ่งลุ้นแทบแย่นะครับผมความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเหมือนทัชกาเลยก็ไปอยู่ด้วยกันเลยนั่นเองลำดับถัดมาบราวยมทูตครับผมเรียกได้ว่าเป็นสายพลังท่านมืดที่ยังมีความถึกอยู่บ้างนั่นเองเนาะเนื่องมาจากว่าเมื่อเทียบกับตัวชนสายพลังแสงมืดตัวอื่นเนี่ยมันออกมาช้าที่สุดแล้วนั่นเองนะครับแถมมีบาเรียทักษะแล้วก็มีสกิลในการปั่นป่วนใบ้ศัตรูและก็ตัวมันมีจุดเด่นเรื่องของไม่มีสกิลบัฟหน้าป้อมทำให้วิ่งกินที่ไปอย่างดีแต่ไม่ค่อยเข้ากับเมตาในปัจจุบันได้ดีสักเท่าไหร่นั่นเองครับผมจึงให้ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นนั่นเองลำดับถัดมาโคโรโบโคโนซึบะครับคู่เทพอย่างเจ้าอะควาแล้วก็เมกูมินแถมมาด้วยคู่รองอย่างดังเซนนั่นเองนะครับผมที่ติดมาด้วยเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องของเรื่องความยืนถึกยืนทนที่ไม่แพ้คู่เทพเลยก็ว่าได้นั่นเองครับผมแม้ปัจจุบันจะผ่านมาระยะเวลาเนิ่นนานแล้วแต่ความถึงมันก็ยังคงเป็นของจริงครับใช้งานได้ดีอยู่แต่ว่ามีจุดเด่นแค่อย่างเดียวไงมันก็เลยได้แค่เทียร์ B เท่านั้นเนาะไม่สามารถเอามาทำอะไรอย่างอื่นได้เป็นพิเศษเลยนั่นเองเนาะแต่ต่างกับเจ้าอะควาเลยนะครับที่มีจุดเด่นร่างของความสามารถเปิดอย่างหยุดเวลา5วิจับคู่มากับร่างโคนในความสามารถก็เราทำให้ปล่อยตัวไวแล้วก็ติดหยุดเวลา5วิได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับผมหากนึกถึงหยุดเวลา5วิมันยังคงต้องเอามาประกอบภายในทีมอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวมันเองยังมีสกิลในการใบ้ศัตรูปั่นป่วนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับแม้ความถึกจะออกมาเนิ่นนานแล้วไม่ได้ถึกสูงอะไรมากมายต้องหวังพึ่งเรนเจอร์ตัวชนตัวอื่นเพิ่มเติมแต่ว่ามันก็เป็นช้อยแรกที่เอามาประกอบในทีมได้เป็นอย่างดีครับในเมตาหยุดเวลา5วิแบบนี้ครับเทียร์ระดับ SS ไปเลยส่วนคู่เทพอีกหนึ่งตัวอย่างเจ้าเมกูมินนะครับแม้มันจะมีหยุดเวลา5วิก็ตามแต่ในปัจจุบันเนี่ยตัวเรนเจอร์สกิลข้ามกลุ่มหลังค่อนข้างเยอะเนาะแตกต่างกับเมื่อก่อนที่ยังไม่ค่อยมีครับมันก็เลยเก่งไงแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเยอะแล้วเรื่องความหลบเก่งมันก็ไม่ได้มีสูงมากขนาดนั้นเนาะทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างเปราะบางพอสมควรครับประกอบกับการที่มันออกมาเนิ่นนานแล้วเนาะนอกจากคอมโบอยู่เวลา5วิแล้วสกิลมันถามว่ายังแรงอยู่ไหมก็ยังแรงอยู่แต่ว่าเนื่องจากยืนไม่ค่อยอยู่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ในการใช้งานแล้วก็การไล่เวทที่ค่อนข้างที่จะนานนะผมทำให้โอกาสได้ออกสกิลค่อนข้างยากโอกาสโดนปั่นป่วนก่อนค่อนข้างสูงนั่นเองครับมันก็เลยเป็นช้อยที่ไม่ได้ดีมากนักในการหยิบมาใช้งานนั่นเองเนาะผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ S บวกนั่นเองนะครับเพราะอย่างน้อยหากคุณเอามาเล่นเกมบุกที่คุณคุมมือด้วยตัวเองและกดใช้ไอเทมได้ตรงจังหวะนะมันก็สามารถช่วยเร่งติดอยู่เวลา5วิได้เป็นอย่างดีครับแล้วทำมาโคนี่บินดุหรือโคนี่บินคริสต์มาสนะครับที่ถูกแทนที่ด้วยเจ้าพูบินคริสต์มาสตัวใหม่ที่มีระบบพรสวรรค์เข้ามาช่วยเสริมนะครับผมทำให้สเตตัสมันดูดีมากกว่าโคนี่บินดุนั่นเองเนาะแต่ว่ามันยังสามารถเอามากดทางภาคอากาศได้เป็นอย่างดีครับหากคุณใส่เกียร์เต็มเนาะผมก็เลยคิดว่ามันยังอยู่ระดับใกล้เคียงกับพูแต่ถ้าคุณมีพูก็ไปใช้พูแล้วกันเนาะแต่ถ้าคุณไม่มีมันก็ยังคงใช้งานได้ดีมากๆอยู่ครับเทียมเมตาไปละกันส่วนตัวการบินที่ออกมาเคาน์เตอร์อย่างตัวบอสคู่กันธาตุมืดนี้นะครับผมตั้งแต่มีตัวของอัปเกรดธาตุมืดให้เปิดกันง่ายๆในโคราโบนนะครับผมมันก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เอามาการบินได้เป็นอย่างดีมากๆครับผมไม่ว่าจะทางดาเมจสกิลหรือการตีปกติก็ตามแต่ครับคุ้มกับการปั้นก้าวดาวแม็กอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้คุ้มสุดในปัจจุบันแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ว่ายังใช้งานได้ดีครับเทียร์ระดับ SS ไปต่อมาครับโคโรโบฟรีเลนครับคู่เทพฟรีเลนแล้วก็เฟรุนความสามารถไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับแค่บาเรียทักษะเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าคู่เทพอย่างเจ้าฟรีเลนเนี่ยนะมีทางด้านของสกิลบัฟรีเซ็ตใช่ไหมครับแล้วก็ยิงดาเมจข้ามกลุ่มหลังด้วยนั่นเองแต่ว่าไม่ได้มีสกิลปั่นป่วนอะไรติดแถมมาเนาะมันก็เลยอยู่ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นนะครับแต่ต่างกับเจ้าเฟรุนนะครับที่สกิลดาเมจเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะเพียงแต่ไม่ได้ข้ามกลุ่มหลังเนาะแต่ว่าแลกมาการที่มันมีสกิลสตันปั่นป่วนศัตรูในตัวนั่นเองครับแต่ว่าดาเมจอาจจะไม่ได้หนักมากแล้วนะเพราะว่าตัวมันเก่าแล้วนั่นเองนะครับก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ S ลบไปและคู่รองอีกหนึ่งตัวอย่างสตาร์กนะครับผมเรียกได้ว่าไม่แตกต่างกับเจ้าดาร์กเน็ตเลยนะครับเน้นความถึกอย่างเดียวเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันยังคงถึกมากๆอยู่นะครับใครปั้นก้าวดาวแม็กไว้สามารถวนกลับมาใช้ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้มีดีอะไรอย่างอื่นเลยครับนอกจากความถึกอย่างเดียวลำดับถัดมาครับผมซากุระมิกุคอลแลบพิเศษในช่วงครบรอบ10ปีเนาะตอนมาแรกนี้เรียกได้ว่าเอามาปั่นป่วนในการเสกให้เป็นตัวโน้ตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวฟรีสเตตัสมันก็ยังคงเป็นตัวฟรีอยู่นั่นเองครับไม่ค่อยเก่งอะไรสักเท่าไหร่แล้วแต่ใครปั้นก้าวดาวแม็กไว้ยังพอมาใช้งานได้อยู่บ้างครับเทียร์ระดับ B ไปเนาะและเรนเจอร์แสงมืดที่ออกมาในรอบเดียวกันนั่นก็คือเจ้าซัลลี่ไอดอลนั่นเองครับที่มีจุดเด่นหลักทางด้านของคอมโบไฮบริดระหว่างตัดแล่นแล้วก็หยุดเวลา5วิเนาะส่วนหน้าของสกิลก็มีจุดเด่นทางด้านของการขัดขวางการฮิวของฝ่ายศัตรูนั่นเองครับนอกเหนือจากนั้นไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยความเปราะบางค่อนข้างสูงดาเมจหวังพึ่งพาไม่ได้เนาะผมจึงให้มาได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นนะต่อมาครับผมบาว3ทหารเสือครับเรนเจอร์ตัวนี้มีจุดเด่นเดียวเลยคือการลดต้านศัตรู 60% ที่ทะลุอมตะเองเนาะดาเมจหวังพึ่งพาไม่ได้ครับความเปราะบางสูงมากๆครับแทบจะไม่ได้ออกสกิลเลยตายตั้งแต่
แต่หน้าป้อมเลยนั่นเองครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ C ไปเลยละกันลำดับถัดมาครับโคโรโบเกิดชั้นนี้เพียงเทียบ C ชั้นที่2เนาะคู่เทพรูเดียสและก็เจ้าฟิตนั่นเองครับสำหรับเจ้ารูเดียสยังคงเป็นดาเมจไม้ที่รุนแรงมากๆอยู่ติดแถมมาด้วยสกิลในการปั่นป่วนใบ้ศัตรูแล้วก็มีหยุดเวลา5 วิในคอมโบความสามารถอีกด้วยนั่นเองครับมันจึงเป็นตัวช้อยแรกๆที่ยังวนกลับมาใช้ได้อยู่ในเมตาปัจจุบันนี้ครับเทียร์ระดับ SS ไปเลยแตกต่างกับเจ้าฟิตนะครับผมที่ตัวมันดูธรรมดาไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรเลยนะครับนอกจากหยุดเวลา5 วิแล้วก็สกิลมูฟศัตรูที่อาจจะไม่ได้แม่นอะไรมากมายอยู่ในระดับกลางๆทั่วๆไปนะความยืนถึงยืนทนก็กลางๆทั่วๆไปเหมือนกันนั่นเองนะครับผมณตอนแรกเนี่ยผมให้อยู่ในระดับ S ลบเนาะแต่ว่าถ้าหากไมกี้ขยับลงมาตัวมันก็ขยับลงมาด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่เนาะไมกี้เนี่ยสกิลอะไรต่างๆอาจจะยังดูดีกว่าแต่ว่าเปราะบางสูงเนาะแต่เจ้านี่เนี่ยอาจจะมีความถึกมากกว่าไมกี้หน่อยแต่ว่าสกิลอะไรอาจจะธรรมดาไปหน่อยจากนั้นตามไปด้วยโคโรโบดิจิมอนของคู่เทพยังมิไทจิแล้วก็เจ้ายามาโตะนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าไทจินะมีความสามารถที่ค่อนข้างดีครับในการสตาร์ทปั่นป่วนใส่ไหวพริบนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรื่องของสกิลมันเนี่ยยังมีสตาร์ทแถมมาด้วยอีก1ชั้นนะครับแต่ว่าเรื่องความเป็นสายพลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างเปราะบางสอบไม่ผ่านสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่มีเครื่องสุดท้ายมาเคาน์เตอร์กับปะด้วยนะครับการใช้งานมันเลยอาจจะไม่ดูดีมากนักแต่ว่าเอามาเสริมตัวป่วนภายในทีมได้เป็นอย่างดีอยู่เหมือนกันครับเทียร์ระดับ S ลบแต่ต่างกับเจ้ายามาโตะนะครับที่ความสามารถของมันเนี่ยเป็นการใบ้สายพลังที่ไม่ได้จำเป็นในการใช้งานในปัจจุบันสักเท่าไหร่เนาะแต่อย่างดีมีความสามารถกล้าดาวให้เลือกเป็นหยุดเวลา5 วิในตัวสามารถเอามาใช้งานได้อยู่เนาะเพียงแต่ว่าตัวมันค่อนข้างเปราะบางนะครับผมแล้วก็จุดเด่นหลักมันเนี่ยมีแค่บัฟวิ่งไวส่งเพื่อร่วมทีมค่อนข้างเร็ว 1.9 เท่านั้นนั่นเองนะครับแต่ว่ามันไม่เหมาะกับเมตาปัจจุบันเนี่ยที่เข้าเมตายืนไกลกันเป็นหลังเนาะทำให้วิ่งเร็วเกินไปอาจจะส่งผลร้ายต่อทีมเราได้อาจจะโดนยิงข้ามกลุ่มหลังมาทำให้กองหลังเราเนี่ยไม่สามารถสร้างกลุ่มกันได้นั่นเองนะครับผมส่วนสกิลใบ้ก็เป็นของแถมและการโน้มมันจึงอยู่ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นนะครับลำดับต่อมาครับผมมูลยกลอยครับผมเดือนนี้เอามาแจกฟรีด้วยนะเพราะตัวมันเนี่ยไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถามว่าใช้งานได้ดีไหมก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับตัวมันเนี่ยมีบัฟรีเซ็ตสกิลนะครับแล้วก็บัฟเพิ่มระยะยืนให้แก่เพื่อนร่วมทีมเนาะแถมสกิลปั่นป่วนยกลอยก็คล้ายๆกับสตาร์นั่นแหละแต่ว่าเป็นแบบเวอร์ชันยุคใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเกมเนี่ยได้มีการบัฟให้สกิลฟองสบู่เนี่ยติดค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่ได้โดนเนิร์ฟลงไปขนาดนั้นนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากความเปราะบางในตัวมันเนี่ยทำให้มันอาจจะยืนไม่ค่อยอยู่มากนักแล้วก็เป็นเนเจอร์ธาตุแสงด้วยครับโดนบอลมืดเป่าได้ค่อนข้างง่ายเนาะมันก็เลยอยู่ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นจากนั้นตามมาด้วยโคโรโบโตเกียวเรนเจอร์รอบที่2ผู้เทพอย่างไมกี้น้ำแล้วก็อิซานานั่นเองเนาะเอาอิซานาก่อนแล้วกันครับจุดเด่นหลังมันก็คือความเร็วในการโจมตีค่อนข้างสูงมากๆเลยนั่นเองเนาะเตะสตาร์ทรัวแต่ว่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแลกกับการที่ความเปราะบางนี่สูงปรี๊ดเลยนะครับผมยืนไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่ครับเลยได้แค่เทียร์ระดับ B ไปเนาะส่วนไมกี้น้ำนี่ปัจจุบันถือว่ายังพอมาใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งอยู่เนาะเพราะว่ามีเครื่องสุดท้ายให้เราเลือกในการใช้งานเคาน์เตอร์กับป่านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวมันมีสกิลกระโดดข้ามกลุ่มหลังไปรับดาเมจให้อีกด้วยนะครับสามารถใช้ในการชิงพื้นที่จากศัตรูได้เพราะว่าสามารถดึงศัตรูไปรวมกันได้ที่ตัวมันเองด้วยนั่นเองนะครับก็เลยให้ได้เทียร์ระดับ S ลบไปถัดมาครับครบรอบ 10.5 ปีที่ออกบอลมืดนอกกฎหมายมาเราเห็นได้ชัดเลยว่ามันโดนเนิร์ฟมาแล้วครับหลังผ่านมา1 ปีนั้นโดยเฉพาะในช่วงโคโรโบสปายแฟมิลี่เห็นได้ชัดเลยว่าความแม่นยำสกิลในตัวมันเนี่ยต่ำลงมากๆนะผมเรียกได้ว่าแว่นขึ้นฟ้าแล้วยิงไม่ค่อยโดนนะผมมองไม่เห็นศัตรูนะต้องไปตัดแว่นกันใหม่นะครับแต่ว่าแม้มันจะเป็นอย่างนั้นแต่เรายังคงให้เทียร์ระดับ SS อยู่นะผมยังไม่ลงมา S บวกนะครับเนื่องจากว่าผมเคยลองถอดตัวมันออกจากทีมนะครับดาเมจทีมลดหวบทันทีครับผมแม้มันจะยิงไม่แม่นก็ตามไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าเป็นอย่างนี้กันทุกคนครับลองไปทดสอบดูกันได้ว่าเอาออกแล้วเป็นอย่างไรนั่นเองครับผมก็เลยจำเป็นต้องเอามันกลับมาติดทีมอยู่นั่นเองเนาะทีมของเราไม่ได้มีแชมเปญมืดนะครับเราเลยยังต้องใช้เจ้าบอลมืดนอกกฎหมายอยู่ครับส่วนมูนในอำเภอแล้วก็คนที่เจ้าสาวที่มีจุดเด่นหลักด้านของบาเรียสมบูรณ์แบบ7 วินาทีและก็โอกาสการติดตั้งแต่เริ่ม 100% นี้นั้นเนี่ยตั้งแต่มีมูลกับปะที่ตีทะลุทุกอย่างนะครับมันก็ใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วนะครับจะเอามาประยุกต์เป็นตัวชนเพื่อเล่นทางบินโดยเฉพาะก็ไม่ค่อยเวิร์กสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยให้ได้แค่ C บวกละกันนั่นเองแต่ว่าให้ไว้เทียร์ระดับ C เลยละกันนะครับผมต่อมาครับโคโรโบท่าสุดแก่งแห่งหน่วยป้องกันอาสูรครับผู้เทพเคียวกะแล้วก็เทนการนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าเคียวกะนี่มีจุดเด่นในของลดต้านศัตรูแต่ได้ไม่ให้ทะลุอมตะมาเนาะการใช้งานเลยอาจจะไม่ได้ดีเด่อะไรขนาดนั้นเองแต่ยังดีสกิลบัฟมีบัฟวิ่งไวส่งเพื่อนร่วมทีมในจังหวะที่2อยู่นี่ครับเอามาประยุกต์ใช้งานได้ในลีกที่ไม่สูงมากมายนักนั่นเองเนาะก็เลยคิดว่ายังพอมีประโยชน์ในการใช้งานอยู่ครับให้ในเทียร์ระดับ B ไปละกันนั่นเองเนาะอาจจะสัก C บวกเลยก็ได้ครับหรือว่า B ลบนั่นเองนะส่วนเจ้าเทนการนี่อาจจะแตกต่างออกไปหน่อยนะครับ
เพราะว่าสกิลดาเมจมันเนี่ยสามารถข้ามกลุ่มหลังได้ค่อนข้างกว้างนะครับผมแถมมีลดระยะโจมตีศัตรูดึงศัตรูมาใกล้เรามากยิ่งขึ้นด้วยครับทำให้เข้าเมตายิงไกลฝั่งเราได้ดีมากขึ้นเนาะแม้ดาเมจมันเนี่ยจะไม่ได้รุนแรงมากมายเพราะว่าต้องมีทั้งดาเมจตุ้มนึงแล้วก็ดาเมจพิษในสกิลเดียวกันนั่นเองนะครับส่วนสกิลวับก็ธรรมดาทั่วๆไปเนาะความสามารถก็เป็นบาเรียทักษะระดับ2ธรรมดาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ A ไปแล้วกันลำดับถัดมาผมลุงเคสเอ็มบาทหลวงครับที่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนอกจากความยืนถึกยืนทนจุดเด่นหลักของมันจุดเดียวเลยนั่นเองนะครับการใช้งานมันก็เลยได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นเองเนาะความสามารถเบอร์เซิร์กก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับมันเลยเป็นพิเศษนะครับก็ได้แค่เทียร์นี้นั่นแหละลำดับถัดมาครับโคโรโบกินทามะคู่เทพกินโทคิแล้วก็คางูระนั่นเองเนาะเอากินโทคิก่อนละกันนะครับจุดเด่นหลักของมันก็คือการที่มีสกิลดาเมจสตันศัตรูค่อนข้างกว้างใช่ไหมครับผมแล้วก็ความสามารถไฮเปอร์เนี่ยเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยถูกต้องไหมครับผมแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องการเฮือกสุดท้ายครับแต่มันไม่มีให้เลือกเนาะก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่ในเทียร์ระดับสูงได้เนาะแล้วก็จากการที่มันออกมา1ปีแล้วเนี่ยความเปราะบางก็เริ่มปรากฏบ้างนั่นเองเนาะแต่ว่ามันยังคงถึกมากอยู่พอสมควรนะครับมันก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ S บวกส่วนเจ้าคางูระนะครับจุดเด่นมันก็คือเรื่องของดาเมจท่าน้ำที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆหวังพึ่งพาได้อยู่นั่นเองเนาะแล้วก็เรื่องของความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยแม้ปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหยุดเวลา5 วิแล้วก็ตามมันก็เลยไม่ค่อยมีอิทธิพลอะไรมากมายเนาะเรื่องความเปราะบางตัวมันก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยไม่ได้มีสูงมากมายนักนะครับมันก็เลยอยู่ในเทียร์ที่ไม่สูงมากครับระดับ S ลบไปละกันเนาะจากนั้นตามมาด้วยช้างบินคริสต์มาสครับจุดเด่นหลักของมันคือการล้ำนำภาคพื้นที่เรา2ตัวไม่ใช่การบินไปตีป้อมเพราะว่าเป็นสายพริบเนาะตีไม่ค่อยแรงนะครับกดดันภาคอากาศได้ไม่ค่อยดีมากนักเนาะถ้าเป็นกิววอร์เนี่ยผมคงให้เทียร์ระดับเมตาแต่ว่าอันนี้ PVP นะครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นส่วนตัวการบินที่ออกมาเคาน์เตอร์อย่างเจมแสงนี้นะครับจุดเด่นหลักของมันคือเรื่องของสกิลดาเมจที่ยังคงรุนแรงอยู่ตีปกติก็ยังคงรุนแรงอยู่แม้จะเป็นท่าแสงที่เสมอทางท่ากับตัวบินดุก็ตามแต่นะครับแล้วก็มีความสามารถให้เปิดเป็นคอมโบตัดแร่อีกด้วยนั่นเองครับมันก็เลยอยู่ในเทียร์ระดับ SS อยู่นั่นเองลำดับถัดมาครับผมโคราโบสูตรลับตำรับดันเจียนหรือดันเจียนเมชินั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าคู่เทพไลออนแล้วก็มาซิลนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าไลออนนี่บอกตามตรงเลยว่าไม่ค่อยสมกับเป็นตัวชนสักเท่าไหร่ครับผมจุดเด่นของมันมีอย่างเดียวก็คือบัฟวิ่งไวค่อนข้างเร็วครับเอาไปใช้ในเซตวิ่งกันเป็นหลักนั่นเองเนาะถ้าปัจจุบันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถึกอะไรสักเท่าไหร่แล้วด้วยครับเพราะว่าออกมาถึง1 ปีแล้วนั่นเองครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ B เนาะขออนุญาตลดจาก A ลงมา B เลยละกันนะครับผมส่วนเจ้ามาซิลนี้จุดเด่นหลักของมันก็คือการปั่นป่วนใบศัตรู999จุดพร้อมกับการทำดาเมจเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าดาเมจมันไม่ค่อยแรงเนาะแล้วก็ดึงศัตรูมาใกล้มากขึ้นเพราะว่ามีลดระยะโจมตีศัตรูนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วผมให้มันได้ในเทียร์ระดับ S ลบละกันเนาะขออนุญาตลดลงมาจาก S บวกหน่อยละกันเพราะว่าอเมริชันการออกสกิลนี้ค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับผมไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่เพราะว่าปัจจุบันตัวป่วนมันค่อนข้างเยอะเนาะมันก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเท่าไหร่แม้จะ9 ดาวแม็กก็ตามส่วนคู่รองเจ้าลุงนวลนะครับผมจุดเด่นหลังมันก็เหมือนเจ้าสตาร์คดังเนสเลยนั่นเองครับก็คือเรื่องความถึกครับมีอย่างเดียวเลยนั่นเองครับก็เลยให้ได้เทียร์ระดับ B ไปแล้วกันลำดับต่อมาบราวช้างครบรอบ11 ปีครับผมในปัจจุบันนี้ยังถือว่าเป็นเรนเจอร์ที่ถึกทนมากๆอยู่เป็นอันดับต้นๆของตัวเกมเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมจุดเด่นหลักของมันเนี่ยมีแค่การกระทืบศัตรูกระเด็นถอยหลังทุกๆ4 วินาทีเนาะไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรเป็นพิเศษเลยเนาะความสามารถก็เป็นคอมโบตัดแร่หรือร่างโคนพัดที่ไม่ได้เข้ากับเมตาอยู่เวลา5 วิในปัจจุบันสักเท่าไหร่เลยนั่นเองนะครับผมการใช้งานมันเนี่ยต้องให้วิ่งเข้าไปที่ศัตรูมันถึงจะได้ทำงานนั่นเองครับไม่งั้นแล้วโดนป่วนระหว่างทางบ้างนะครับแล้วก็โดนกำจัดจากกระปะระหว่างทางบ้างการเล่นลดน้อยลงมากเลยนั่นเองนะครับผมเลยให้ได้มันได้แค่เทียร์ระดับ S ลบเท่านั้นลำดับถัดมาของโคราโบด็อกเตอร์โซนครับคู่เทพเซนคูแล้วก็ด็อกเตอร์เซโนเนาะสำหรับเจ้าเซนคูที่สกิลก๊อปปี้เจ้าเรมมาเลยนะครับรวมกระทั่งถึงความสามารถในการปั่นป่วนสายพริบด้วยการใบ้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรกับเจ้าเรมเลยนั่นเองเนาะผมก็เลยยกให้ในเทียร์ระดับ SS นั่นเองนะครับแม้เนชั่นการออกสกิลเนี่ยจะนานกว่าเจ้าเรมเนาะกว่าจะหมุนกว่าจะมูฟทีนึงเนี่ยกินเวลานานพอสมควรแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนนิยมใช้เจ้ายอกันเป็นหลักในการเป็นตัวชนเนาะมันก็เลยมูฟได้ดีเพราะมันเป็นธาตุไฟนะครับก็เลยอยู่ในเทียร์เดียวกับเจ้าเรมเลยนั่นเองครับแต่ต่างจากดรเซโนนะครับที่ไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรเป็นพิเศษเลยนะครับนอกจากความสามารถเปิดในการสตันสายพลังซึ่งไม่ได้จำเป็นในเมตาปัจจุบันนั่นเองครับยังดีที่สกิลบัฟมันเพิ่มพื้นที่ทักษะพักพวกอีก 20% นะครับผมแต่เรื่องของสกิลดาเมจเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายครับผมเป็นดาเมจน้ำที่ดีตัวหนึ่งเฉยๆธรรมดาทั่วๆไปนั่นเองนะครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ B บวกเท่านั้นแต่ว่าขออนุญาตปัดลงมาเทียร์ B ละกันเนาะจากนั้นตามด้วยเรนเจอร์ในทีมเมดคาเฟ่รอบปกติอย่างพี่หน่วงแล้วก็
โคนี่เมดนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าพี่หน่วงเนี่ยเรนเจอร์ปกติจุดเด่นหลักของมันก็คือเรื่องของความถึกอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนั่นเองเนาะผมเลยให้ได้อยู่ในเทียร์ระดับ B เนาะแต่ว่าถ้าเทียบกันในปัจจุบันแล้วเนี่ยโอ้โหมีมูลกับปะเริ่มเยอะเนาะผมขออนุญาตลดลงมาเทียร์ C เลยละกันเนาะและหลังจากนี้อาจจะไม่ได้เห็นในตารางเทียร์ลิสต์อีกแล้วนั่นเองนะครับส่วนเจ้าโคนี่เมดเนี่ยจุดเด่นหลักของมันก็คือการที่ซัมมอนตัวมันเองออกมาได้อีก1ตัวและตัวซัมมอนนั้นเนี่ยสามารถใช้สกิลได้ด้วยนั่นเองนะครับผมในการผลักกระเด็นปั่นป่วนรัวๆทั้งจากร่างต้นแล้วก็ตัวซัมมอนนั่นเองนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยถือว่าค่อนข้างป่วนศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยเนาะแต่ว่านอกจากการป่วนแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับดาเมจก็หวังพึ่งไม่ได้เนาะถือว่าเบามากๆนะครับผมแล้วก็เรื่องความยืนถึกยืนทนก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นด้วยนั่นเองครับไม่ค่อยใช้งานได้ดีสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าอยู่ระดับกลางๆแล้วกันครับเทียร์ระดับ A ไปลำดับถัดมาครับโคโรโบโยซากุระแฟมิลี่ครับผมคู่เทพเจ้าชีอองแล้วก็ไทโยนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าชีอองในปัจจุบันผมมองว่ามันลีลาในการออกเวอร์ชันสกิลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ยังดีเนาะสกิลมันเป็นประโยชน์แก่ทีมมากๆครับไม่ว่าจะทำดาเมจค่อนข้างรุนแรงแล้วก็สตันปั่นป่วนศัตรูได้กว้างไกลเพราะว่าข้ามกลุ่มหลังนั่นเองนะครับยังเป็นช้อยแรกๆที่เอามาประกอบภายในทีมได้อยู่หาคุณปั้น9ดาวแม็กแล้วนั่นเองนะครับเทียร์ระดับ S บวกไปเลยละกันเพราะอย่างน้อยความสามารถให้เปิดก็ช่วยเสริมทีมได้เป็นอย่างดีครับในการโค่นเพื่อนออกมารัวๆแบบ plus นั่นเองเช่นเดียวกันกับเจ้าไทโยนะครับผมที่สกิลเนี่ยถือว่าทำดาเมจได้เป็นอย่างดีเนาะอาจจะไม่ได้หนักอะไรมากมายเพราะว่าเป็นสายว่องไวนะครับแต่ว่าแอนิเมชันเนี่ยถือว่าค่อนข้างไวเนาะสามารถหวังพึ่งพาดาเมจได้อยู่เพียงแต่ว่าตัวมันค่อนข้างเปราะบางมากๆคงอาจจะยืมไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่แต่อย่างดีมันมีโคนเพื่อนติดตัวมาด้วยเหมือนกับเจ้าชีอองนั่นเองทำให้เรียกเพื่อนออกมาได้รัวๆเหมือนกันนั่นเองครับเป็นช้อยรองๆซะมากกว่าในการเอามาประกอบภายในทีมนั่นเองครับเทียร์ระดับ S ลบดังนั้นตามมาด้วยรอนแสงยกลอยนะครับผมครั้งแรกที่ออกมูลมาเนี่ยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ตัวเกมก็เลยแก้ไขด้วยการใส่ความสามารถโหดๆเข้ามานั่นคือกระเด็นปั่นป่วนสายไวแบบ plus นั่นเองครับโอกาสการติด 90% เลยนั่นเองครับสามารถเอามาป่วนตัวบินได้ทำให้บินมาตีป้อมเราช้าลงหรือว่าป่วนกับปะให้เคลื่องแตงกวาได้ช้าลงนั่นเองครับหรือแม้กระทั่ง cancel skill ปล่อยเต่าเจ้ามูลกับปะก็ตามแต่นะครับถือว่าเป็นตัวป่วนที่ดีมากติดเมตาอย่างแน่นอนนั่นเองส่วนเรื่องของสกิลยกลอยนี่ถือว่าเป็นของแถมนะครับจังหวะติดดีก็ตีเลยจังหวะไม่ติดก็ไม่ติดเลยก็มีให้เห็นเหมือนกันเนาะแล้วก็สามารถเลือกความสามารถกระดับเป็นร่างโคน plus ได้ด้วยเองครับนี่คือข้อดีของมันนะถัดมาโคราโบเชนซอไหมครับผู้เทพเดนจิและเจ้าพาวเวอร์เองที่เป็นคอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยไม่ใช่หยุดเวลา5วิที่เป็นเมตาในปัจจุบันนั่นเองเนาะแต่ถามว่ายังใช้งานได้ดีไหมใช้ได้ดีมากๆครับผมจากตัวมันเพียวๆเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเดนจิที่มีเครื่องสุดท้ายแล้วก็สามารถวิ่งไปกินพื้นที่เป็นตัวชนที่ถึกมากพอสมควรอยู่ในปัจจุบันใช้งานได้ดีมากๆครับผมเทียร์ระดับ SS เลยละกันเนาะสำหรับคนที่ไม่มีตัวชนให้เลือกใช้งานมันก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เอามาใส่ในทีมได้เป็นอย่างดีนั่นเองเช่นเดียวกันกับเจ้า Power นะครับที่มีจุดเด่นหลังเรื่องของสกิล damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแถมมีลดต้านในตัวด้วยครับสามารถทุบที2ทีแล้วศัตรูตายได้เลยนะผมหวังพึ่งพาไป damage หลักของทีมได้นั่นเองครับแล้วก็สกิลค่อนข้างกว้างยืนก็ค่อนข้างไกลเข้าเมตายืนไกลได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับเสียดายอย่างเดียวคอมโบไม่เข้ากับเมตาปัจจุบันสักเท่าไหร่ครับแต่ยังดีใช้งานได้โอเคมากๆผมเทียร์ระดับ SS ไปละกันเนาะผมไม่ได้ให้อยู่ในเทียร์เมตาบนสุดเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เนาะบางคนอาจจะไปเลือกจินซีหรือว่าไปเลือกตัวเดเมจอื่นๆก็ได้หากคุณไม่มีเรนเจอร์ตัวนี้ก็ยังคงยืนอยู่รอดบนเลนระดับสูงได้อยู่นั่นเองแต่มันก็ยังเป็นช้อยแรกๆในการเลือกใช้งานอยู่เหมือนกันนั่นเองครับไม่ได้มีการบีบบังคับว่าทีมรอบข้างจะเป็นยังไงมันเก่งด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วนคู่รองเจ้าอาคีนะครับจุดเด่นหลักของมันคือสกิลของเขาครับที่เป็นดาเมจธาตุไฟมีการข้ามกลุ่มหลังแล้วก็มีการปั่นป่วนสตันภายในตัวอีกด้วยนั่นเองนะครับผมถือว่าเอามาใช้งานชั่วคราวแก้ขัดกันได้หากคนไม่มีเรนเจอร์ตัวใหม่นั่นเองครับอยู่ในเทียร์ระดับ B ไปละกันเนาะเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่คู่รองนะอาจจะไม่ได้ยืนถึกยืนเทิงขนาดนั้นนั่นเองถัดมาครับราวโสมครบรอบ 11.5 ปีตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะเทียร์ระดับเมตาอย่างแน่นอนครับจำเป็นต้องมีเนาะแม้มันจะเป็นสายพลังธาตุแสงแต่มันไม่เหมือนตัวอื่นเพราะว่ามันรวมทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวครับสำหรับความปั่นป่วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสกิลหนึ่งในการสตันฝ่ายตรงข้ามเนาะแม้จะไม่ได้เวอร์เหมือนกับคูนี่สล็อตแต่ว่าถ้าแค่กลุ่มหน้าเนี่ยมันค่อนข้างแม่นมากๆในปัจจุบันนั่นเองนะครับส่วนสกิลที่2ครับสามารถส่งเพื่อนร่วมทีมกระโดดไปกลุ่มข้างหน้าได้เองแม้ตัวมันเนี่ยจะไม่มีกระโดดข้ามกลุ่มหลังก็ตามแต่ยกตัวอย่างเช่นเจ้ายอนั่นเองนะครับสามารถข้ามไปรับดาเมจทางคริเจ้ากับป่าให้ทีมกองหลังเราเนี่ยรอดตายได้เองแต่ว่ามันเป็นดาบ2คมนะครับอาจจะทำให้ศัตรูบางตัวที่ยิงข้ามกลุ่มหลังได้เนี่ยเห็นทีมเราก่อนแล้วก็ยิงข้ามมาทำให้กองหลังเราไม่สามารถสร้างกลุ่มและเข้าเมตายืนไกลได้นั่นเองครับระวังตรงจุดนี้หน่อยในการใช้งานนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถไฮเปอร์ครับก็มีการปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังใส่พี่ที่เป็นดาเมจหลักในปัจจุบันทำให้ออกสกิลค่อนข้างลำบากมากๆครับผมอาจจะต้องรอรีเซ็ตคูลดาวน์สกิลกันใหม่ค่อนข้างบ่อยนั่นเองครับมันยังจำเป็นต้องมาใส่ติดในทีมนั่นเองครับเมตาอย่างแน่นอนและมันเพิ่งกลับมาขายสดๆร้อนๆเนี่ยถามว่าคุ้มค่าในการปั้น9ดาวแม็กนะปัจจุบัน
นนี้หรือเปล่าตอบได้เลยว่าตามสะดวกเลยครับผมแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเป็นตัวแรกๆเฉยๆเนาะไปปั้นพวกตัวแบกทีมก่อนจะดีกว่าแล้วค่อยวนกลับมาอยู่ที่เจ้าบราวโสมในภายหลังก็ยังไม่สายจนเกินไปนั่นเองนะครับลำดับถัดมาโคโรโบกาเจคุตะคู่เทพของเจ้ารูโดแล้วก็เอนจินนั่นเองครับสำหรับเจ้ารูโดนี่เรียกได้ว่าก๊อปปี้เจ้าพาวเวอร์มาแบบเป๊ะๆ100%เลยนั่นเองครับเพียงแต่ว่าตัวมันเนี่ยนะเป็นธาตุน้ำเท่านั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต่างไปก็คือความสามารถให้เปิดเป็นการใบ้สายพลังนั่นเองเนาะซึ่งไม่ได้จำเป็นกับเมตาในปัจจุบันนี้สักเท่าไหร่แล้วถามว่ามันเก่งไหมก็พอจะใช้งานได้อยู่ครับเทียระดับ S ลบไปนั่นเองเนาะเป็นช้อยรองในการเลือกมาเติมเต็มทีมแล้วกันแต่ต่างกับเจ้าเอนจินเลยนะครับผมที่ปัจจุบันนี้อาเนียเพิ่งแก้บั๊กมาทำให้มันเก่งมากๆเนาะและเอนจินเนี่ยเป็นตัวเดียวในเกมนะครับที่สามารถสตันสายไหวพริบได้นั่นเองนะผมถือว่ามี Impact มากกว่าการใบ้หรือการกระเด็นปั่นป่วนศัตรูซะอีกนะครับผมฉะนั้นแล้วมันจึงขึ้นไปในเทียร์ระดับ SS เลยนั่นเองส่วนเรื่องสกิลในการปั่นป่วนรวบศัตรูรวมกันแถมสตันอีกต่างหากเนี่ยนะบอกได้เลยว่ามันไม่แม่นตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะผมแต่ถ้าหากคุณปั้นก้าวแรกเพื่อให้มันออกสกิลได้รัวๆเนี่ยยังไงก็เห็นผลลัพธ์ในการใช้งานอย่างแน่นอนเนาะและยิ่งคุณใส่ไม่ยำท่าเสริมลงไปโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องดาเมจของมันนะครับบอกได้เลยว่ามันสามารถดึงศัตรูได้เป็นอย่างดีอยู่เหมือนกันนั่นเองครับผมมันจึงขึ้นมาในเทียร์ระดับสูงมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้ส่วนคู่รองเจ้าริโยนะครับพวกสกิลบัฟหรือสกิลดาเมจเนี่ยถือว่าธรรมดาทั่วๆไปสำหรับสายพลังเนาะแต่ว่าด้วยความเป็นสายพลังของมันเองเนี่ยมันมีพลังแฝงพิเศษอยู่ทำให้มันมีความถึกอยู่พอสมควรใช้งานได้จริงอยู่บ้างนั่นเองเนาะแต่ว่าที่ต่างไปก็คือเรื่องของความสามารถไฮเปอร์ครับมันมีกระเด็นปั่นป่วนสายว่องไวในตัวด้วยนั่นเองครับถือว่าเอามาปั่นป่วนได้อยู่พอสมควรเนาะแต่ว่าปัจจุบันในตัวชนค่อนข้างยืนอยู่ยากนะครับผมก็เลยให้ได้แค่เทียร์ระดับ B เท่านั้นจากนั้นตามมาด้วยเจ้ามูลกับป่าตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมเทียร์เมตาอย่างไม่ต้องใส่ครับบังคับมีทุกทีมอย่างแน่นอนคล้ายๆกับเจ้าบอสมืดนั่นแหละครับที่จำเป็นต้องมีทุกทีมยกเว้นคุณอยู่ในลีกระดับสูงมากจริงๆที่อาจจะมีแชมเปญมืดแล้วไม่จำเป็นต้องใช้บอสมืดก็ลดเทียร์มา SS ได้แต่บางคนเนี่ยอาจจะกลับขึ้นเทียร์เมตาแบบนี้ได้อยู่นั่นเองนะซึ่งเจ้ากับป่าเนี่ยมันแบกได้ตั้งแต่เริ่มนะครับแม้คุณจะไม่มีเกียร์อัปเกรดธาตุมืดก็ตามแต่สามารถใส่เกียร์ทางคริเล่นได้แต่บอสมืดถ้าหากคุณไม่มีเกียร์อัปเกรดธาตุปั้นมาอาจจะไม่ค่อยได้มีประโยชน์มากมายขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนั่นเองส่วนบราวอสูรเขาเดียวตัวนี้ครับถือได้ว่าเป็นสายพลังที่ถึกทนพอสมควรเลยนั่นเองแต่ว่ามีจุดเด่นเพียงแค่อย่างเดียวนะครับแล้วก็มันยังออกมาไม่นานเนาะก็เลยยังไม่ได้โดนเนิร์ฟอะไรลงไปเนาะก็เลยให้ได้เทียร์ระดับ B อยู่เหมือนกันนะลำดับต่อมาโคโรโบสปายแฟมิลี่ครับคู่เทพอาเนียแล้วก็เจ้ายอนเองแล้ว2ตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะจำเป็นต้องมีติดทุกทีมอย่างแน่นอนนั่นเองครับไว้เมตาเปลี่ยนค่อยมาว่ากันใหม่เนาะเพราะว่าตัวมันมีจุดเด่นในเรื่องของทั้งลำนำเย้ายวนทีละ4ตัวหากคุณปลดพรสวรรค์เนาะเจ้ายอก็สามารถรับดาเมจได้ถึกทนมากๆนะครับแถมมีคอมโบอยู่5 วิทั้ง2ตัวด้วยเลยนั่นเองส่วนคู่รองเจ้าบอลแล้วก็เจ้าลอยนะครับผมบอกได้เลยว่าแม้มันจะมีหยุดเวลา5 วิติดมาด้วยก็ตามแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นสเตตัสเพียงแค่คู่รองเท่านั้นเนาะไม่ได้มีค่าแฝงอะไรเป็นพิเศษครับเจ้าบอลได้ถือว่าเก่งอยู่พอสมควรครับในเดือนพอข้ามเดือนมาก็ธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมก็เลยยกให้ได้แค่เทียร์ระดับ B บวกแต่ว่าเราใส่ไว้ในเทียร์ B ละกันนะครับผมเช่นเดียวกันกับเจ้าลอยนะครับเป็นดาเมจธาตุไฟที่ไม่ได้มีทะลุอมตะแต่ว่าติดแถมด้วยหยุดเวลา5 วิพอใช้งานได้อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆครับก็ให้ได้แค่เทียร์ B เท่านั้นนั่นเองจากนั้นตามมาด้วยภูบินคริสต์มาสครับตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะเหมือนกับโคนี่บินดุนั่นแหละแต่ว่ามีพรสวรรค์ด้วยถือว่าโหดกว่าพอสมควรครับก็เทียร์เมตาอย่างไม่ต้องสงสัยโซเรนเจอร์การบินที่ออกมาเคาน์เตอร์อย่างม้ามืดตัวนี้นะครับผมก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่ามันเป็นตัวการบินที่โหดที่สุดและเพราะว่าใหม่ที่สุดนั่นเองนะครับเน้นทางคริก็ได้ทางเรเมสกิลก็ดีนั่นเองนะครับเทียร์เมตาอย่างไม่ต้องสงสัยถัดมาโคโรโบมหาศึกคนเทพรอบที่3ครับคู่เทพจินซีฮาเดสและคู่รองเป็นเทสลานั่นเองนะครับสำหรับคู่เทพจินซีก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันเก่งมากนะครับหากคุณทำเงื่อนไขได้ผ่านสำเร็จทั้งหมดนั่นเองเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคงจะทำสำเร็จได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะปัญหาหลักในการใช้งานของมันก็คือการที่มันยืน300 จุดนั่นเองนะครับผมเป็นไหวพริบที่ค่อนข้างเปราะบางมากๆนะครับแต่ตัวเกมนี้แก้ด้วยการให้พรสวรรค์ให้1มาด้วยการใครที่ยืนเกิน210 จุดนะครับผมจะตีมันเนี่ยโอกาสเข้าน้อยลงนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าการได้ดีมากขึ้นเนาะแต่สุดท้ายก็ยังมีโดนอยู่ครับเพราะว่ามันไม่ได้การันตีติด 100% นั่นเองนะผมทำให้โอกาสเข้าตำแหน่งน้อยมากๆนั่นเองเนาะและยิ่งปัจจุบันเนี่ยมีสกิลปั่นป่วนค่อนข้างที่จะเยอะภายในทีมศัตรูนะครับโอกาสได้เล่นนี่น้อยลงไปพอสมควรครับยังดีที่ตัวเกมเนี่ยให้แอนิเมชันออกสกิลค่อนข้างไวครับแป๊บเดียวต่อยออกไปได้แล้วนั่นเองนะครับและถ้าหากอยากจะใช้งานมันได้ดีเนี่ยทีมเราต้องประกอบไปด้วยรอนแสง9 ดาวแม็กโสมแสง9 ดาวแม็กมีเอนจินนะครับผมหรือเป็นเรมหรือเป็นเซนคูก็ได้นี่นะในการเอามาปั่นป่วนศัตรูอย่างน้อย3 ตัวขึ้นไปนะครับผมบอกได้เลยว่ามันมีเงื่อนไขจำกัดค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ต้องปั้นมัน9 ดาวแม็กมีพรสวรรค์ด้วยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วใช้งานไม่เวิร์กแน่นอนซึ่งคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปมันทำไม่ได้ขนาดนั้นไงมันก็เลยเปล่งประสิทธิภาพไม่ได้เยอะนะครับผมก็เลยยังคงให้มันอยู่ในเทียร์ระดับ S บวกเหมือนเดิมนั่นเองแต่ถ้าคุณอยู่ลีกตำนานมันอาจจะ
จะขยับขึ้นมาเทียร์ SS ก็ได้นั่นเองครับส่วนเจ้าฮาเดนี่คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเป็นสกิลดาเมจพิษที่ไม่ทะลุอมตะนะผมใช้งานลำบากมากๆครับผมไม่ใช้จะดีกว่าเนาะเทียร์ B ไปเลยละกันครับอย่างน้อยมันก็พอจะใช้ทางคริได้เล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนั่นเองเนาะไม่งั้นแล้วลงไปเทียร์ 4แล้วด้วยซ้ำไปส่วนคู่รองเจ้าเทสลานี่เป็นสายพลังที่ยังคงมีความถึกในตัวอยู่บ้างนั่นเองครับผมพอจะถูถ่ายใช้งานได้ครับก็เลยอยู่ในเทียร์ระดับ B ไปเนาะและต่อมาล่าสุดครับมูลมวยไทยครบรอบ12ปีเนาะมีจุดเด่นในเรื่องของความสามารถให้เปิดที่สามารถขโมยแร่ศัตรูได้ทีละ500นั่นเองครับแล้วก็เอามาเป็นของฝ่ายเราได้ทุกๆ1วินั่นเองนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นคอมโบหยุดเวลา5วิเนาะไม่ใช่คอมโบเพิ่มแร่หรือคอมโบตัดแร่แต่อย่างใดมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเข้าคู่กับเมตาสักเท่าไหร่นั่นเองแถมตัวมันยังยืนอยู่ที่จุด200ต้นๆเท่านั้นครับทำให้ค่อนข้างที่จะเข้าตำแหน่งได้ยากโอกาสโดนปั่นป่วนก่อนหรือโอกาสโดนยิงตายก่อนค่อนข้างสูงนั่นเองนะเพราะว่ามันเป็นเรนเจอร์ธาตุแสงนะครับและตัวมันเองเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความเปราะบางอยู่แล้วด้วยครับยิ่งเข้าตำแหน่งได้ยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมทำให้การใช้งานมันค่อนข้างใช้ยากมากครับต้องหวังพึ่งบัฟประจำเดือนปล่อยตัวไวแล้วก็ต้องปั้น9ดาวแม็กด้วยนะครับผมถึงพอจะใช้งานได้อยู่นั่นเองครับสำหรับสกิลในการมูฟศัตรูรวบรวมกันแถมไม่มีการสตันปั่นป่วนอะไรเหมือนกับเอนจินด้วยเองครับสู้ไปใช้เอนจินจะดูดีมากกว่านั่นเองครับผมก็เลยให้มันได้แค่เทียร์ระดับ B บวกและกันเนาะสำหรับในเดือนนี้ที่มีบัฟประจำเดือนแล้วก็ปัดขึ้นไป A หน่อยละกันเนาะไว้เดือนหน้าค่อยปัดมันลงมานะส่วนเรนเจอร์ปกติอีก2ตัวไม่ว่าจะเป็นเซลลี่หรือโคนี่เรียกได้ว่าใช้งานแทบไม่ได้เลยครับแม้จะมีขโมยแร่เหมือนกับเจ้ามูลก็ตามแต่นั่นเองครับเทียร์ระดับ C ไปทั้ง2ตัวเลยนั่นเองครับผมเช่นเดียวกับตัวแจกฟรีอย่างเจ้าบาวโนเซตัสสุดท้ายก็เป็นเพียงแค่ตัวแจกฟรีนะครับ PVP จริงใช้งานไม่ได้อยู่แล้วครับเทียร์ C ไปเหมือนกันและเรนเจอร์ตัวปกติที่เหลือที่พอจะใช้งานได้ก็จะมีเจ้าเจสสิก้าน้ำโนอยู่เทียร์ B นะครับมีซาริสเลดอยู่เทียร์ B นะครับแล้วก็เจ้าตัวของบราวไฟอยู่เทียร์ B นั่นเองครับและปิดท้ายด้วยเรนเจอร์ NFT ที่ไม่มีออกมาเพิ่มเติมอีกต่อไปในอนาคตแล้วนั่นเองเนาะตัวแรกครับโคนี่แชมเปญเมื่อตัวนี้ยังคงติดเมตาอย่างไม่ต้องสงสัยครับเทียร์บนสุดไปได้เลยลำดับถัดมาผมก็ถือว่าใช้งานพอจะได้ครับธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมไปบอสเคเทียร์ B นะครับเอ็ดเวิร์ดเริ่มน้ำเทียร์ B บาวไฟเทียร์ B บาวไวคิวเทียร์ B นะครับดาวินชีเทียร์ B นะครับผมแล้วก็เจสสิก้าไม้นะครับเทียร์ B นั่นเองเนาะที่เหลืออีก5ตัวครับเทียร์ C ไปเลยใช้งานไม่ได้ครับเปราะบางสุดๆครับเอามาสะสมอย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองครับผมส่วนเรนเจอร์บางตัวที่ยังคงใช้งานได้ดีครับแม้จะไม่มีร่างก้าวดาวก็ยกตัวอย่างเป็นใครดีแซลลี่เห็บพิษตัวแรกกันครับเทียร์ระดับ A ไปแซลลี่ดาวินชีครับเทียร์ B ก็พอนะเพราะว่าตัวมันข้างเปราะบางทีไม่เข้าตำแหน่งก๊อปปี้ซะด้วยซ้ำไปนะผมใช้งานลำบากอยู่เหมือนกันเนาะแม้จะพอใช้งานได้อยู่บ้างเองนะแล้วก็ตัวของเจมม่วงเนี่ยให้สัก B แล้วกันเนาะเพราะว่ามันผีเข้าผีออกครับบางทีก็เสกไม่ค่อยโดนก็มีส่วนใหญ่จะเสกไม่โดนด้วยซ้ำไปนะครับในปัจจุบันนี้ส่วนการบินอย่างแซลลี่มังลุกหรือรอนั้นค้าแผงลอยเนี่ยผมให้เทียร์ S บวกเลยนะครับแม้จะไม่มีร่างก้าวดาวแต่การบินตัวใหม่ๆเนี่ยดีมากๆเลยนี่ครับหากคุณใส่เกียร์จัดเต็มให้มันนะครับรวมกระทั่งถึงตัวบินตัวเก่าด้วยนะครับไม่ว่าเป็นอลิสบินนะครับผมหรือว่ากบน้ำบินเนี่ยพอใช้งานได้อยู่ครับเทียร์ระดับ S บวก S ลบแถวๆนี้นี่แหละและยังมีเพิ่มเติมเป็นบราวปลาฉลามกับมูล3ฐานเสือครับที่มีเครื่องสุดท้ายในตัวเคาน์เตอร์กับปะได้นั่นเองครับหรือว่าจะมาใช้ประกบคู่กับตัวบินก็ได้นั่นเองนะครับเรนเจอร์ที่ใช้งานได้จริงเท่าที่ผมนึกได้น่าจะมีทั้งหมดประมาณนี้เนาะหากลืมตัวไหนไปก็สอบถามกันได้ครับแต่ถ้าเป็นตัวเก่ามากๆจริงก็ตีไว้ก่อนเลยว่าใช้งานไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆทุกคนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย